เค้กลายม้าลายเนื้อเค้กนุ่มเด้งเค้กที่ไม่มีส่วนผสมของเนยเนื้อเค้กนุ่มเบาอร่อยได้2 รสในก้อนเดียววันนี้มาชวนทำเค้กไข่ไต้หวันในรูปแบบเค้กม้าลายวิธีการทำเป็นยังไงไปดูเลยค่ะก่อนอื่นก็มาผสมผงโกโก้กับน้ำร้อนคนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ให้เย็นต่อมาก็มาทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวจากใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน6 ฟองแนะนำให้ใส่เป็นไข่สดใหม่เค้กจะได้ไม่คาวไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่ายเสร็จแล้วเราก็จะนำไข่ขาวไปพักไว้ในตู้เย็นก่อนต่อไปก็ให้มาเปิดเตาวอร์มไฟเราจะอบด้วยวิธีรองน้ำก็นำถาดน้ำใส่เข้าไปเพื่อให้น้ำร้อนพร้อมกันได้เลยสามารถนำน้ำมันและนมสดเข้าไปอุ่นพร้อมกันได้เมื่อน้ำมันและนมอุ่นแล้วเราก็มาเทส่วนผสมทั้ง2 อย่างรวมกันคนน้ำมันและนมให้เข้ากันร่อนแป้งเค้กและแป้งข้าวโพดลงไปใส่เกลือเล็กน้อยจากนั้นร่อนส่วนผสมทั้ง3 อย่างลงไปใช้ไม้พายหรือตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันจนกระทั่งหมดผงแป้งคนจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่ไข่แดงที่แยกไว้จะทยอยใส่ลงไปครั้งละ2 ฟองจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือหรือไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีก็ใส่2 ฟองต่อมาเสร็จแล้วก็ใส่2 ฟองที่เหลือคนไข่แดงและส่วนผสมให้เข้ากันจนเนียนอย่าให้เป็นเม็ดแป้งจากนั้นใส่กลิ่นวานิลลาลงไปเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อผสมจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนพื้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปแบ่งใส่น้ำตาลทราย3 ครั้งจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีเมื่อใส่น้ำตาลทรายจนหมดแล้วก็ตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปลายงองุ้มเสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30 วินาทีเพื่อตัดอากาศตักไข่ขาวส่วนหนึ่งมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงคนกระร่อมไข่ขาวและส่วนผสมของไข่แดงให้เข้ากันโดยทำด้วยความเบามือเมื่อผสมจนเข้ากันดีแล้วก็เทกลับไปในชามไข่ขาวเดิมจากนั้นก็คนกระร่อมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งด้วยความเบามือแต่ก็ควรทำด้วยความรวดเร็วหากคนกระร่อมนานอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูได้เมื่อคนกระร่อมจนเข้ากันดีแล้วจะตักแบ่งส่วนผสมออกเป็น2 ส่วนละเท่าๆกันนำส่วนผสมส่วนหนึ่งมาผสมกับผงโกโก้ที่เราละลายไว้ในขั้นตอนแรกจากนั้นคนตะร่อมส่วนผสมให้เข้ากันเราก็จะได้ส่วนผสมที่เป็นรสวานิลลาและรสช็อกโกแลตต่อไปเรามาประกอบเค้กค่ะวันนี้แจ็คใช้เป็นพิมพ์เค้กแบบกลมเป็นแบบถอดก้นไม่ได้ขนาด2 ปอนด์วางกระดาษรองอบทั้งด้านล่างและด้านข้างเราจะทำเค้กลายม้าลายด้วยการตักส่วนผสมใส่ลงไปตรงกลางทีละ1 ช้อนสลับกันไปแบบนี้จนกระทั่งส่วนผสมหมดนำส่วนผสมของช็อกโกแลตที่เหลือใส่ในถุงบีบตัดปลายถุงแล้วนำไปวาดลวดลายบนหน้าเค้กแล้วก็ใช้ไม้ปลายแหลมที่สะอาดวาดเป็นลวดลายดูวิธีทำตามคลิปได้เลยค่ะจากนั้นนำเข้าอบทันทีอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศอบที่อุณหภูมิ180 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมอบครั้งแรก15 นาทีจากนั้นปรับลดไฟลงมาเหลือ140 องศาอบต่ออีก40 นาทีจากนั้นนำถาดน้ำออกอบต่ออีก10 นาทีเพื่อไม่ให้ก้นแฉะเมื่อเค้กสุกแล้วนำออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นหรือจะพักไว้แค่อุ่นทานตอนอุ่นๆก็อร่อยนำกระดาษที่รองด้านข้างออกแล้วก็พลิกด้านเค้กนำกระดาษที่รองก้นเค้กออกจากนั้นก็นำไปตัดตามขนาดที่ต้องการได้เลยเค้กม้าลายสูตรนี้แจ็คใช้สูตรเค้กไก่ไต้หวันที่เคยทำเนื้อเค้กยังคงนุ่มเด้งเหมือนเดิมทำง่ายนุ่มอร่อยรสชาติไม่หวานใครชอบเค้กนุ่มๆเด้งๆเบาๆรสชาติหวานน้อย
ลองทำสูตรนี้ดู ได้ทั้งรสช็อกโกแลตและรสวานิลาในก้อนเดียวกัน เพื่อนๆดูแล้วสามารถทำตามได้เลย สูตรนี้ไม่ยาก และหากใครที่ได้ลองทำแล้วได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ